ได้ป่ะโอ้นี่โอ้โหเทปเกินอ่ะโอ้มือจับเอาเลยอ่ะเข้าไปแล้วตอนนี้ฝนตกลงมานะครับไม่หนักนะครับเม็ดเล็กแต่ตกเยอะนะครับผมนี่ไข่มีไข่ด้วยไข่อ๋อลองชิมดูหน่อยนะไข่โอ้ดูไข่เป็นท้องเลยอ่ะชุบหัวเล็กนี่หรอฮะกูจะลองชี้ดูสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนเดินทางนะครับวันนี้ผมมาแปลกหน่อยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่กลางอ่างเก็บน้ำเลยนะครับซึ่งมีน้องดิดมาด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับโน่นคนต่อไปก็จะเป็นน้องมูนะครับคนหน้าสุดเลยก็จะเป็นเจ๊เล็กนะครับผมเจ๊ใหญ่ประจำหมู่บ้านนะครับก็วันนี้รอจำชมกันนะครับว่าเรา4คนจะไปทำอะไรนะครับเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับนู่นเลยยอดอ่างเก็บน้ำนู่นเลยนะครับที่มองเห็นมองอยู่ไกลๆนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราทั้ง4คนเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปทำอะไรกันบริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับก็เต็มไปด้วยป่าเขานะครับส่วนใหญ่จะเป็นป่าไผ่นะครับผมสภาพน้ำก็ออกจะขุ่นหน่อยนะครับขุ่นมัวหน่อยนะครับผมแล้วก็บริเวณในอ่างเก็บน้ำนะครับจะมีชาวบ้านเนี่ยมาตกปลากันนะครับเป็นจุดๆอย่างเช่นจุดนู้นก็มี2เจ้านะครับตรงนี้ก็มีอีก1เจ้านะครับส่วนใกล้ๆตรงนี้ก็มีอีก1เจ้านี่นั่งตกปลาอย่างชิวๆเลยนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับผมเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเปียกเลยเพราะว่าเราเอากระเป๋าที่กันน้ำมาได้นะครับนี่เอาลงได้ได้เหงื่อบอกเลยเปียกแค่หมดละว่าไงครับคุณยายตกปลาได้ไหมจ๊ะ คุณยายได้ปลาไหม ได้ด้วยนะปลาก็ได้ปลาได้จ้ามันน่าจะได้เก้งได้กวางก็ไม่แจ้งได้เลย จะได้เก่งได้กวางก็ไม่ใช่ใช่ไหมพี่เล็กว่ายน้ำกลับก็ได้ถ้าขากลับไม่มีแพว่ายน้ำกลับก็ได้ว่ายน้ำกันว่ายไปเถอะกูไม่เอาได้คนหรอกอ๋อถึงแล้วนะครับผมถึงสักทีได้เปล่าพี่ต้องไม้ปักอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนู่นนะครับผมน้องดิดน้องมูแล้วก็เจเลยก็น้ำหน้าไปแล้วนะครับผมโหที่นี่ทุ่งหญ้าสวยมากนะครับดูเดี๋ยวผมจะให้ดูมีไอ้นี่ด้วยผีเสื้อดูดิดูดอกอะไรเนี่ยสวยเลยนะครับทุ่งหญ้าสวยมากครับดูอย่างฝั่งนู้นนะครับสวยมากถ้ามากางเต็นท์น่าจะสวยนะครับถ้าใครอยากให้ผมมาเอาชีวิตรอดในทุ่งหญ้าสวยๆแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมไปนำหน้าไปไกลแล้วตอนนี้เราก็มาถึงยังจุดหมายแล้วนะครับผมภารกิจของเราในวันนี้คือการมาจับปลานะครับที่กำลังว่ายชวนน้ำขึ้นไปลำธารสายนี้นะครับเวลาฝนตกแล้วน้ำในป่าจะมานะครับแล้วก็ปลาในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปนะครับแล้วขึ้นไปวางไข่นะครับผมซึ่งเราเนี่ย
จะจับปลาที่ว่ายถ่วงน้ำขึ้นไปนั่นแหละหลายตัวเลยไม่รู้นะกล้องเห็นหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูพวกเขาจับปลากันเป็นไงโอ้ยนึกว่าขายเพื่อนผมนั่นเองนะครับผมไหนโอ้ยนี่นี่ปลากระบอกนี่โอ้ดูเนี่ยปลามันขึ้นตามนี้เลยนะครับ ใช่ดูดิ มันเป็นน้ำใหม่ดู ใช่เดี๋ยวเราจะเอาสัมภาระเนี่ยวางไว้ก่อนแล้วก็จะไล่จับปลากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับผมไป ต้องดูกลางคืนเดี๋ยวขอสวิงหน่อยนะแม่คืนเนี้ย นี่เป็นยอวิววะ เย้ ตัววิ่งเนี่ย เอาอันใหญ่เลยผมเอาสวิงอันใหญ่เลย ดูเจเล็กเขาจะ เนี่ย เอาเขาจะช้อนนะครับนี่จะได้เปล่าเอาไม่ช้อนแล้วเหรอ แค่นี้ต้องหรือว่าเนี่ย อั เข้าน ไป นี้เรา ปลา จะ ก็ ขึ้น ได้ ไปรอตรงไหนเนี่ย นู่นน่ะตรงคนหินป่ะอาจารย์ มึงเลยเมืองของกูกระเป๋ามีโทรศัพท์ไม่ใช่อะไร มาโอ้ นี่มันมาแอบตรง นี่ตั้งหลายตัวเนี่ยมันไปแอบตรงนั้นน่ะนู่นไปแอบอยู่นู่น ไม่ได้สัก ตรงมัวไม่ได้เหรอ ได้ให้กินรถได้อยู่เนี่ย ลงไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วอุ้งใส่ดังใจ วันนี้ผมกับน้องดิดนะครับจะมาค้างคืนที่นี่ส่วนเจ๊เล็กแล้วก็น้องมูเนี่ยก็จับปลาเสร็จแล้วก็กลับนะครับผมรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าปลาตัวใหญ่จะชอบขึ้นมานะครับพวกปลากดตัวใหญ่นะครับชอบขึ้นมาบางทีก็จะมีปลาช่อนปลานิลมาด้วยนะแต่ปลานิลโอกาสน้อยนะครับจะขึ้นที่แบบนี้นะครับแต่พวกปลาช่อนมีโอกาสอยู่นะครับปลาช่อนปลากดมันมี เลยคนเลยช่องเข้ามาเลยช่องอะไรแต่หนึ่งช่องเดียว เข้าป่ะ เข้าป่ะไหนเอาขึ้นดิได้ป่ะ ดูเบลเลอร์หรือปลาโก โอ้ยปลากดเอ้ทุกคน นี่ปลากดเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะเนี่ย 1 แต้มครับนี่ โอ้โหปลากด โอ้ ดี โห เจ้าให้เจ้า ไซส์ใช้ได้เลยนะ เกียรตัวใหญ่นี่ ใช่หรอ นี่ เจ้าไหนอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวหน่อย เฮ้ยระวังเงี้ยงทางขานะ ต่อเลย ได้แล้วปลาเนื้ออร่อย1ตัว ที่คนหล่อนะครับนี่ ไหนโอ้ดูปลาวิ่งไอ้นี่ปลากระบอกนี่คน เยอะตัวนี้ ใช่ ลงไปครับลงมาตั้งหลายตัว ไอ้ปลากดมาพูดเลย ไหนอุ้ยปลากระบอกตัวเลย เดี๋ยวไล่ให้ดันไล่ให้เดี๋ยวไล่จมพู่ มันหนีไปแล้วนี่ดักแต่เขาเห็นแล้วเห็นป่ะหินนั่นอ้าวเรียบร้อยยัง คือกับเชนจิโร่นี่ครับโอ้โหเทพเลย นะโอ้มือจับอะไรอ่ะ เข้าไปแล้วโอ้ยมึงเก็บใส่สวิงก่อนเก็บใส่สวิงมันนี่เอาตัวนี้มาเดี๋ยวปล่อยนะ ไอ้ เดี๋ยวปล่อยที่แบบเดี๋ยวไปที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว โอ้มันต้องชำนาญนะ พี่กี่ตัวปะ3-4 ตัวเลย ใช่มีหลายตัวเลย3-4ตัวได้ นี่แหละโอ้โหเทพครับพี่มูนี่วะอยู่ตรงรูมันแล้วเหลือตะบีนะ ผมมันก็แขนเลยเนี่ย เนี่ยมันขึ้นมาวางเนี่ยว างขายใช่ไหมแล้วหินก้อนนี้ออกได้ปะออกแล้ว ได้ปะ นี่ได้แล้ว มันมีต้องหลายตัวด้วยโคตรเทพครับนี่ มันเข้าไปตัวเดียวไอ้ตัวอื่นวิ่งข้างบนหมดเลยนี่ปะนี่ก่อ เขาซอกปะดูปะ นี่ละมั้ง ดูคนเลยเนี่ยผมต้องใช้มีด นี่ปลากระบอกมันไม่ใช้มีดแต่มีดเอาสันมีดฟันเนี่ย สั่นมีดฟันเลยผมต้องใช้สั่นมีดฟันละ เดี๋ยวผมจะเดินดูตามข้างตลิ่งนะครับว่ามีปรากฏเนี่ยซุกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับปลากระบอกเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพราะปลากระบอกเนี่ยมันเป็นปลาที่เนื้อมันเนี่ยเน่าง่ายมากเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็จะเป็นฤดูกาลที่ชาวบ้านเนี่ยจะมารวมตัวกันที่นี่เยอะนะครับแล้วก็มาจับปลากันนะครับบางคนได้เป็นกระสอบเลยนะครับผมก็เอาไปตากแห้งบ้างเอาไปทำส้มบ้างนะครับ นี่ก่อนเนาะนี่เหรอแฮกก็เหรอ นู่นดิตั้งหลายคนดูดิไม่ได้เลยเหรอโอ้
สาวๆก็มา อ้าวโอ้โหอาจารย์เบนก็มาฮะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรกินสระนี่ก็จะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ขึ้นเรื่อยๆขึ้นแน่นอนนี่แหละเอาละแฟนดูเอ้าแต่มันหน้าไม่เหมือนเดิมเนี้ยเดี๋ยวที่เขาอย่าลืมอ่ะอันนี้ก็เพิ่งแต่งงานเกี่ยวกระเป๋าไว้ตรงไหนพี่หนุ่ม กระเป๋าก็เก็บไว้แถวนี้ก่อนก็ได้นะไอ้ตรงต้นหนามเนี่ยไอ้ไม้ราบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาเข้าของเก็บไว้ก่อนนะครับไม่งั้นสะพายกระเป๋านี่มันหนักนะครับผมต่อไปเราจะลงมาจับปลาอย่างเต็มตัวแล้วนะครับไปนี่น้องมูมันเลี้ยงอยู่นะครับเจอเนี่ยตำพงหญ้าน่าจะมีเนี่ยตรงเนี้ยปลามันแอบใช่ปลามันแอบมันก็กลัวตายนะได้นู่นเดี๋ยวน้องดิดเอาสันมีดไล่ตีเอานะครับนี่เลยปลาทำที่ได้มานี่สายแบบสวยๆเลยนะครับดูดิโหนี่วายๆอะไรก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวไปดูกันฮะนี่ป่ะอ๋อที่น้องมูบอกว่าเจอตัวอย่างนุกนะครับแต่ว่าจะไม่ทันอาจารย์ต้องเอาหน้ากากมาดำป่ะการอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไล่ดูนะมูมาช่วยดักดิเอายังมาให้ถึงนี่นะได้ป่ะได้แค่ได้ตัวเล็กตัวเดียวได้ตัวไหนโอ้ได้ปลาพวกปลามอนปลาหางแดงนะครับปลาซิวก็ตัวใหญ่ไปไหนหมดอ่ะมันแอบข้างๆแน่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรื่อยๆครับมันต้องหาดูตามวังนะครับผมตามวังที่มีโขดหินนะครับมันถึงจะมีปลาตัวใหญ่แอบอยู่ปลาอะไรปลากดถ้าผมกินเนี่ยเห็นตัวนึงแต่มองไม่รู้ว่ามันปลาอะไรนกคนละนี่เอ้ยเข้าไปรูไม้ของมูมันอ่ะเดี๋ยวกินรถเขาได้จ้าหลังคาไว้ป่าเพิ่งขึ้นเองนะครับปลาขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้ครับเราต้องลงไปข้างล่างครึ่งนึงนะครับมันถึงจะเจอปลานะครับผมต่อมาแรกๆเนี่ยปลารู้สึกว่าจะเยอะกว่านี้เยอะมากนะครับอันนี้แทบไม่เจอปลาเลยนะครับผมใช่ปลามันยังขึ้นไม่ถึงใช่เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมครับไปตอนนี้ดูเหมือนปลายังไม่ขึ้นนะครับเหมือนขึ้นไปแล้วแล้วก็โดนกวนแล้วก็ลงไปนะครับก็ต้องรอดูค่ำๆนะครับขึ้นมาอันนี้ก็เป็นพ่อตาผมนะครับโบ้พ่อตาผมเองลูกสาวมีผู้มูดิลูกสาวมีปะลูกสาวอย่าพูดมึงอู้นะแกยิ่งสิ่งใหญ่อย่างนั้นแต่เลี้ยวว่ะมากันอย่าเมาดิบ้างมาอู้อันผู้ปุ๊กลีผมนี่มีเมียมีน้องชายผมมีน้องชายกับน้องสาวจริงน้องชายน้องสาวเขี้ยนะเขี้ยนะมีการชื่ออะไรอันนี้ก็เป็นเพื่อนของไม่ใช่พ่อของเพื่อนผมเองนะครับนู่นจะไปนู่นนะครับนู่นเรารู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ม.ต้นม.ปลายนะครับเดี๋ยวเอาน้ำไปเขากินนะพอว่าจากอะไรมันกล้วยผอมร้อนนี่กินหมากกันเอาไป1 กินเหรอกลับแล้วเหรอ
รีบไปไหนเราไม่นอนลูกเขยคืนนี้ไม่นอนลูกเขยหรอ โทรอันนี้นะ ลูกสาวก็มีครอบครัวหมดแล้วนะครับผมจะเป็นลูกเขยก็ไม่ได้นะครับผมอ๋อมีคนหนึ่งเหรอ ข้างแง่ไงสุดละ เอ้ายังเด็กอยู่เลยยังอายุเท่าไหร่ไม่รู้ เตะเลยบ้าเราเพราะมึงกุนหนูก็คือ ใช่เหรอ จะเลี้ยงไว้ก่อนไง เลี้ยงไว้ก่อนผมเป็นคนรักเด็ก เดือดดังกันละ ได้ป่ะผมไม่ได้ ไม่ได้ เราดู จะไหม โอ้นี่มันเริ่มลงมาแล้วอะได้ป่ะโอ้โหสายทั้งนั้นเลยลงมาแล้วเอาเงินมาดิฮะลงไปยังเข้าไปยังได้ป่ะโอ้ได้จริงๆด้วยที่มันจะทางน้ำลายตรงนี้ ปลาก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ลงแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมกับน้องดิดจะไปทำที่พักก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนเนี่ยกำลังมานะครับนู่นพอขาวมาเลยนะครับนู่นแต่ดูทรงแล้วนะครับฝนน่าจะตกไม่หนักนะครับผมแต่คืนนี้ไม่แน่นะครับอาจจะตกหนักก็ได้นะครับผมดูครับน้องมูจับได้ตัวนึงแล้วนะครับโอ้โหตัวเบลอเลยเนี่ยโอ้โหซ้ายกำลังสวยเขาก็เหลืองนะ โอ้คนนี้แม่แน่นอนจัดอ่ะสุดยอดครับทุกคนดูครับยังกล้าจับปลากดนะครับอยู่ในน้ำนะครับตัว ใช่ต้องใช้ทักษะเยอะนะเพราะว่าปรากฏมันที่มือเอาได้ มือเอาใช่สุดยอดครับโอ้โหคนนี้เนี่ยหากินเก่งมากครับได้โชว์กระชังดินี่โอ้โหได้เยอะแล้วนะครับผมไปพี่หนุ่มเดี๋ยวเราไป ทำที่พัก ที่พักดีกว่า ไป ตอนนี้ฝนจะตกหนักนะครับทุกคนเพราะฝั่งนี้เนี่ยหรือว่ามืดมาฝนมาแล้วฝั่งนี้พอไหมนี่ใส่เลยนะนี่เลยทุกคนที่พักของเราก็อย่างที่เห็นนะครับผมจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ ใช่ ข้างหน้า2 ต้นข้างหลัง1 ต้นนะครับผูกเปจากนี้ไปนู่นแล้วก็จากนู่นมานี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้เลยกองไฟก็อยู่บริเวณนี้นะครับผมอยู่ติดลำธารเลยนะครับนี่โอ้โหน้ำนี่คือสายสีทองเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะขึ้นไปช่วยเจ๊เล็กน้องเอลามูแล้วก็พี่น้อยซึ่งเป็นสามีของเจ๊เล็กเนี่ยมาทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจับปลากับเขานะครับเผื่อจะได้ปลาของเขาสักตัวของตัวนะครับผมขอให้เรา ใส่บุญเหรอ อะไรบุญเขา แต่คืนนี้นะครับผมเรา2 คนจะออกล่าอย่างเต็มตัวนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้ปลาจากในอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะขึ้นมาตามลำธารที่น้ำที่จากในป่าลงมาหรือเปล่านะครับผมยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับผม
ไปเดี๋ยวไปจับตาก่อนครับ อันนั้นน่ะอันนั้นเลยคู่มันเป็นอะไรมันแค่พ่อหรือหมอกูก็ตะกี้พอดอแล้วเขาจะพ่อป่ะปวดขาหมดแล้วนะมึงอยู่ตรงกลางหนึ่งจบตรงนั้นแหละได้ปะ ได้จ้า โอ้โชว์ก่อนดิโอ้ไม่โชว์เลยอ่ะไม่โชว์ฝีมือเลยนี่เจเล็กเราก็ไม่มีพงหญ้านะครับตอนนี้ก็เหมือนแพะเหมือนแกะหมดแล้วนะครับโอ้ได้อีกแล้ว พอบ้านหยาดน้องเบบี้แบบนี้ค่ะ ได้ปะ ปลากระทิง เอาทิ้งเหรอ ปลากระทิงใบมอน ผมไม่ใช่คนธรรมดาครับนี่ ขวัญใจแม่ไม้ บรรยากาศแบบใหม่ โอ้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ อาจารย์นาคิดว่ากันเนี่ย เอ้ยนี่ปลาเหรอ ผมจับโดนปลาคุด เฮ้ยนี่จับดีๆนะที่มือเอาน่ะไหนทีดิ โชว์อย่างนี้ โอ้โอ้โหตัวเบลอเลยอ้าวนั่นอีกตัวหนึ่ง เอาปลาอะไร อันนั้นมันย่างแห่ได้มานะครับย่างแห่ได้มาไม่ได้ทอดแห่นะดูตัวใหญ่ เนี่ยตู้ลูกเนี่ยอย่าเจอเราในที่แบบแม่ เอาไปใส่กระชัง ไฟสวยด้วย อืมเยอะๆมันทิ่มมานะ โอ้ไม่ เราลอง ถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยจับไม่ได้เลยเนี่ย ใช่ไหม จริง ของจ ๆ ริง มันต้องแบบใช้เทคนิค ใช่ สูง ใช่ ขั้นสูงอะ ขวัญใจแม่ไม้ทำได้ผู้เดียวนะครับ ใช่ใช่ ถ้าขวัญใจเด็กๆนี่ไม่ได้นะ นี่คือเราต้องหักนะ ใช่เราต้องหักนี้มันออกนะไม่งั้นทิ่มเรามีพิษนะครับผมปวดมากเวลาทิ่มอ่ะประสานมีดหักได้นะนี่โอ้โหได้ปลาด้วยมือโปรแม็กด้วยพอถ้าเรามาเที่ยวคืนเราขึ้น ใช่ไหม มันขึ้นเมื่อคืนแล้วเนี่ย อ๋อ ว่ากลางวันไม่ค่อยขึ้นแต่เมื่อคืน กลางคืนดึกๆกันนะ เนี่ยคืนนี้เขามาเยอะเลยมาถึงจุดนั้น มาถึงหน้าอวนแล้วนะครับเดี๋ยวมาลิ้นอะไรเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีนะเหมือนมีได้อยู่ รู้ปลาอะไร นี่ปลา ถึงไหนก็บอกแล้ว อันนั้นวิดากิโลดวกันได้เลยแบบบัวละเดี๋ยวลุ้น ปลาได้นะครับที่ได้เยอะคือขยะนะครับ ใช่ขยะนี่ของเขา เอาตัววิ่งอันใหญ่มา ถึงอันใหญ่อันไหนอ่ะ นู่นน่ะมูฮักกิจอดด้วยปะ เฮ้ย อุ้ยเนี่ย อุ้ยนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้มันติดเลยติดขยะ แต่เพื่อใส่ใส่วิ่งใส่ได้มั้ย ใส่ใส่ลงไปเหรอมีปลาเหรอ ไปไหนอันนึงยากเอาถุงออกว่ะเด็กเจ็ดถุง นอนเรา เด็กเจ็ดเลย ลุงจะได้ปรากฏดีกว่านะลุ้นกันมาแล้ว โอ้ดูตัวไม่ใหญ่นะครับนี่กระทั่ง โอ้ ได้ ได้ อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่นะนี่ส่วนมากจะเป็นแต่ปลากระบอกกับปลาข้างลายเยอะ ใช่ครับผม
อยู่ตามใบไม้พี่ บรรยากาศไม่มีนะแหละเหรอตอนนี้ฝนตกลงมานะครับ ไม่หนักนะครับเม็ดเล็กแต่ตกเยอะนะครับผมแล้วก็เรากำลังย้ายอวนมาไว้ข้างล่างนะครับเพื่อจะดักปลาแล้วก็ขึ้นไปจับข้างบนนะครับพอขึ้นไปจับแล้วก็ไล่จับลงมานะครับ จนถึงหน้าปากอวนนะครับ แล้วก็กู้อวนขึ้นมาเหมือนสักครู่นี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเราใช้ไม้ไผ่ปักซ้ายขวาแล้วก็อวนดักไว้เลยนะครับต้องหินดักใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ย เอาหินมาทับเอาหินทับ โอ้ยหีมาครับ ไม่ติดยอมเลยดิ ไม่ติดนี่โหยอ ไม่ติดไม่ต้องกินข้าวแล้วนะพี่นะ พี่เล็กพี่น้อยแล้วก็น้องมูมูเนี่ยกลับไปแล้วนะครับ ซึ่งผมกับน้องดิดก็ได้ไปช่วยกันหาฟืนนะครับ แล้วก็ก่อไฟนะครับผมต่อไปผมจะทำฉมวกจากไม้ไผ่นะครับ ซึ่งเราจะเอาไว้ใช้คืนนี้นะครับผมว่าเราไม่มีเหล็กยิงปลาหรือฉมวกแทงปลาแทงกบนะครับ ไม่มีถ้าปลาขึ้นแบบนี้หรือปลาลงนะครับ ในที่น้ำเล็กๆน้ำตื้นๆแบบนี้นะครับ เราใช้ฉมวกแทงเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะสะดวกกว่าเราไม่ไล่ตีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปนั่งพักสักครู่หนึงแล้วก็ตัดไม้มาทำฉมวกแทงปลานะครับผมเอาเกลือมาด้วยนะพี่นุ่มแลบเลยเว้ยแข็งอย่างนั้นเลยเหรอโดนนานทำไมครับแทงปลาอยู่ครับไม่แทงนี่เลยครับฉมวกนะครับนี่ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ เราต้องรนไฟก่อนนะครับผมรนแบบนี้นะครับรนจนกว่ามันแห้งนะครับ อย่ารนจนไหม้นะครับผมรนจนกว่าปลายมันเนี่ยแห้งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับผมโอ้โหทุกคน
ดูไก่ทอดของน้องดิดนะครับ เหลืองอร่ามน่ากินเลยนะครับผมโอ้โหถ่านของเราเนี่ยถ้าเปลวไฟมันมอดลงเนี่ยพอดีเราไว้ย่างปลานะ ใช่ครับ ตอนนี้ยังย่างไม่ได้เปลวไฟยังแรงอยู่ ใช่ครับผมย่างได้แต่ว่าปลามันจะไหม้ ใช่ ไหม้ก่อนที่มันจะสุก มันจะสีสันไม่น่าดูเลย เดี๋ยวต่อไปผมจะผัดมะละกอนะครับทุกคนตอนนี้ไก่ทอดของน้องดิดก็เสร็จแล้วนะครับผมเมนูนี้เป็นเมนูที่เรายังไม่เคยนำมาทำกินในป่าเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับผมเกี่ยวกับเมนูผัดมะละกอนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้วนะครับผมฝนเนี่ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับ คือ แต่ ดิ ว่า นมัน ตก ไม่ ไม่ ห ห นั นั ก ก ไงพี่ ใช่ใช่ตกไม่แรงตกไม่หนักแล้วก็ลมไม่มี ใช่ นะครับผมโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมมาไปผัดมะละกอดีกว่านี่ครับทุกคนเราจะใส่ไก่ด้วยครับ อันดับแรกเลยเราต้องนำเนื้อไก่เนี่ยไปทอดก่อนให้มันสุกนะครับผมแล้วค่อยใส่มะละกอทีหลังเพราะว่ามะละกอเนี่ยมันสุกไวมากนะครับถ้าเราใส่ลงไปพร้อมกันเนี่ยมะละกอมันจะเละนะครับดังนั้นเราต้องใส่เนื้อไก่ก่อนนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับเนื้อไก่ตลาดเนี่ยมันไก่ฟาร์มเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับเราต้องเจียวนะครับเจียวจนกว่าไก่เนี่ยออกสีเหลืองๆนะครับเราจึงจะเอามะละกอใส่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับไก่ฟาร์มเนี่ยถ้าใครชอบมันไม่เป็นไรไก่ฟาร์มเนี่ยนะครับถ้าเราจะให้มันแบบว่าเคี้ยวแล้วมันไม่รู้สึกมันเนี่ยเราต้องทอดให้มันเหลืองไปเลยเหมือนที่น้องดิดทอดเมื่อกี้นะครับผมหลังจากนั้นเราค่อยใส่อย่างอื่นที่เราจะใส่ลงไปด้วยนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับเพราะไก่เนี่ยผมรู้สึกว่าสุกยากมากเลยนะครับตอนนี้เนื้อไก่ก็สุกได้ที่แล้วนะครับนี่ครับผมเอาเหลืองแค่นี้พอนะครับเพราะว่าเวลาเรามันน้อยลงแล้วนะครับผมต่อไปก็นี่เลยแล้วก็ใส่ไปเลยแล้วก็ปรุงรสเอานะครับจะใช้ซอสหัวทองก็ได้จะใช้พริกก็ไม่ใช่จะใช้เกลือก็ได้ผงชูรสก็ได้นะครับแล้วแต่ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่เอาแบบนั้นนะครับผมส่วนผสมของผัดมะละกอเนี่ยบางคนอาจจะใส่ไข่นะครับแต่วันนี้ผมใส่ทั้งไข่แล้วก็เนื้อไก่นะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันเลยนะครับกับข้าวของเราวันนี้ก็มีหลายเมนูนะครับผมโดยเฉพาะปลาย่างนะครับเป็นซิกเนเจอร์ของมื้อนี้เลยนะครับนี่ปลากดย่างนะครับดูดีเหลืองอลามนะครับดำทมินเหลืองอลามนะครับมีดำหน่อยๆนะครับผม ไม่ใช่ดำธรรมดาดำทำมิ้น ครับก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาขึ้นมาจับปลานะครับรอปลาขึ้นในเวลากลางคืนดึกๆนะครับก็มาหลายคนเลยนะครับผม ท่านเลยใช่ ครับก็น้องซ่าก็มานะครับน้องซ่าพาเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับผมซึ่งน้องซ่าขึ้นมาข้างบนยังไม่ลงมาเลยนะครับไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูอาหารของเราในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เรา
ทานข้าวเสร็จเนี่ยเราจะรอจนกว่าดึกๆสักประมาณ4-5 ทุ่มหรือไม่ก็เที่ยงคืนนะครับเราค่อยเดินออกหาส่องนะครับผมมากินข้าวครับนี่ครับทุกคนกับข้าวของพวกเรานะครับ นี่เลยไก่ทอดนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรกระท้อนทอดผมเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเคยกินอันนี้ครั้งแรกที่ผมจะได้กินนะครับ กระท้อนทอดก็พี่เขาได้เอามานะครับ วันนี้พี่เขามากินข้าวกับเรานะครับ ผมแล้วก็ไอ้นี่ผัดอะไรนะมะละกอใส่ไก่แล้วก็ไข่ด้วยนะครับ ใช่ นี่แล้วก็นี่เมนูซิกเน เยอะ เจอ อยู่ ร์ เลยอยู่คือพอได้มาอยู่นะ นี่ไข่มีไข่ด้วย ไข่ อ๋อลองชิมดูหน่อยนะไข่โอ้ดูไข่เป็นท้องเลยอ่ะบิสมิลลาห์ยาอร่อยมากเนื้อปลาเนื้อเหลืองอมขาวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ขาวอมเหลือง อย่าเวเลยอย่าให้พ่อดับพัตตี้พัตตี้พอเลยพี่ต้องกลับบ้านนะ ไม่เป็นข้าวฮะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเอามาขึ้นมา โอเคแบ่งเลยนะ ปอดเยอะ อร่อยไหนกระท้อนดูลองชิมกระท้อนดูหน่อย ผัดมะละกอที่อร่อยจังเลย พี่พ่อยังไม่พูด อร่อยเหมือนว่าผัดกระท้อน เนื้อปลาเนื้อก็อร่อย ครับนี่เจ้าหน้าตาพี่นุ่มเจ้าหน้าตาอะไรกันอย่างนี้เนี่ย ยูวิลลี่พี่ดูวี อร่อยจริงนะผัดมะละกอเนี่ยปลาก็หวานเลย มีไก่เนี่ย นั่นนี่ก็ต้องส่ง มีไก่มันเลยไก่ทอดนี่อร่อยไม่ยากจ้ะเนื้อปลาครับผม ปลายังหวานอ่ะ พี่นุ่มลงอันนี้ไม่ได้อุ่นเลยเขาก็ไม่ไล่กันมา เนื้อปลาแรกก่อน มันไม่ไหลก็มาละพอคนนี้มันจะไปพูดนี่มาลื่นจ้าจ้าตับสุกอย่างง่ายก็เตาจะติด หนาวที่บ้านนะ โอ้ยทำไมต้องเอาเมียน้อยด้วย เสียโอก็มานะมาอะไรมาไปไหนนะ หาเมียน้อย ไม่คิดไม่ออกไปนะน่าจะมีคนหัวแตก มาจับเอาแถวนี้ใช่ป่ะ เอ้ยไม่มีแล้วมั้ง ต้องรอลุ้นต้องร มา อ จับน้องปลา อ๋อน้องปลาโอ้ เรานะครับ มาจับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็มีแขกเนี่ยผ่านไปผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นชาวบ้านนะครับพี่ปานาเนี่ยหมู่บ้านนี่แหละขึ้นมาจับปลากันนะครับ ก็คืนนี้แต่ละคนก็มารอปลาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะปลากดนะครับผมเป็นเป้าหมายของหลายๆคนเลยนะครับ ก็มาจับกับ ก็มีเสียโอนะครับ เสียโอแล้วก็ช่างจิ้นนะครับผมขึ้นมาด้วยนะครับเพิ่งมาถึงเสียโอนี่มาหาเมียน้อยนะครับ บ้านน้องปลา มาน้องปลา ก็พี่ๆเขาก็ต้มมาม่ากินกันนะครับผมซึ่งเขาก็มาผ่านมาตรงนี้เราก็มาพักผิงไฟตรงนี้นะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยตกตลอดเลยนะครับตกหยุดอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะครับตกไม่หนักตกปล่อยๆตกตลอดเลยนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ผมน้องดิดแล้วก็อีกหลายๆคนจะออกไป จับปลากันแล้วนะครับ ยิ่งดึกปลายิ่งนิ่งนะครับผมก็รอดูกันนะครับว่าเป้าหมายของเราในการจับปลากด มันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม มีชุบหัวเล็กนี่หรอฮะคุณจะลองชี้ดูอ๋อทำหัวแหลง มาครับทุกคนตอนนี้มันก็ได้เวลาที่เราจะออกล่าแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ออกมาจากแคมป์แล้วนะครับมากับน้องดิดน้องซีซ่านะครับแล้วก็น้องโอน้องจิ้นนะครับซึ่งอยู่ข้างบนนู่นนะครับผมไปนี่เลยน้องซีซ่าก็เอาเหล็กไล่ยิงนะครับ
เราต้องส่องในน้ำแบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็น้ำตื้นไปหน่อยนะแนวนี้ไม่ไหว ไม่ติดเลยเว้ย ได้แล้วปลาเสือเนี่ยมาหาเมียไม่ได้เมีย มาหาน้องปลา เหมือนน้ำปลาใช่ไหมหนาวอ่ะ หนาวดิ ช่างจินเราใส่แล้วนะครับ โอ้ยน้าไม่รอเลยโอ้โห ดูปรากฏไซส์เสือนะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าปลากรเหลือง ใช่นี่เลยนะทุกคนปลาน้องโอ มอง กับ ไม่ น้ ค่ อ อง ยเห็นแล้วไม่ค่อยเจอแล้วมีไม่กี่ตัวเอง นี่ได้มาเยอะ มีนุ้ยถูก ไหนพี่ก่อนโอ้นี่โอ้ยดูไซส์เสือทั้งนั้นเลยโอ้โหเดี๋ยวน้องซีซ่านะครับจะลงไปดำไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมปลามันจะมาออกันอยู่ในอ่างนี้นะครับเพราะตรงนี้มันขึ้นไม่ได้แล้วมันเป็นหน้าผาหินนะครับ นี่นะครับโอ้ซีซ่ายิงทีเดียว2ตัวเลยนะครับ แม่งโคตรแม่นนะทีเดียว2 ตัวครับ ทุกใช่ไหม โอ้โหฟุกจัดเลยดูดิ นี่จับบังเนี่ย ถ้าไม่ใช่ซ่านี่ทำไม่ได้นะเนี่ย เหมือนกันทีเดียว2 ตัวเหมือนกัน ขวัญใจแม่ยกทีเดียว2ตัวเลยมาได้ไง อ้าวคนนี้ก็ทีเดียว2 ตัวเหมือนกัน อ้าวนั่นก็เหมือนกันทีเดียว2ตัว โอ้โห ตื่น โอ้โหทำไมมีแต่คนเทพๆวะโอ้โหดูว่าเป็นนี่เป็นปรากฏไซส์สวยๆเลยนะ นี่ครับอร่อยโอ้โห โอ้ยแทงมือด้วย ต้องไปหายิงวันนึงแล้วมั้ง นี่ฮะ ยิง รอลุ้นต่อนะครับว่ามันจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมครับทุกคนตอนนี้เราทั้งหมดก็อยู่ในแคมป์แล้วนะครับ บอกเลยว่าปลาเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมอาจจะเป็นเพราะน้ำเนี่ยลดระดับลงนะครับไม่เหมือนเมื่อคืนนะครับร่องรอยของน้ำเนี่ยคาดว่าเมื่อคืนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับผมในค่ำคืนนี้ระดับน้ำมันลดน้อยลง แล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยเยอะไม่ใช่ปริมาณน้ำเนี่ยน้อยนะครับปลามันก็เลยไม่ขึ้น หรืออาจจะต้องรอหลังเที่ยงคืนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราคงรอไม่ไหวแล้วนะครับ รอฝนชุดใหม่ ใช่ต้องรอฝนชุดใหม่อันนั้นขึ้นแน่นอนนะครับผมถ้าฝนตกหนักๆแล้วก็น้ำมาเยอะๆเนี่ยขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้รอหลังเที่ยงคืนก็ไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้เราก็ลุยฝนทั้งวันนะครับหนาวก็หนาว แต่เสาๆจะขึ้นที่ อ๋อ นี่คืนนี้เราไม่เหงาแล้วนะครับ แคมป์ของเราก็เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ มีทั้งสาวโสด แล้วก็สาวกำลังจะโสด แล้วก็ไม่โสดนะครับ นู่นเลยนะครับผมนั่งผิงไฟกันนะครับคลายหนาว ก็สำหรับค่ำคืนนี้เราทั้งหมดก็ขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะครับ พร้อมภาพบรรยากาศยามเช้า ในป่าบริเวณแห่งนี้นะครับผมบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับเมื่อคืนเผลอหลับตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ตื่นมาทีสว่างจ้าแล้วคนหายหมดเลย คนจะกลับได้ อืม ตี ตีห้าเหรออืม 5เมื่อคืนวันนอนต้องตี อ๋อ 2นอนไม่หลับอ่ะนั่งคุยกันอะไร ใช่เหรอมันหลับไปตอนไหนตอนนั้นนั่งฟังเขาคุยกันแหละนอนฟังเขาคุยกัน นั่นแหละผมว่าเขาคุย สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้านะครับเราตื่นแล้วนะครับผมซึ่งเราได้ชงกาแฟนะครับมาดื่มกันท่ามกลางธรรมชาตินะครับผมบอกเลยว่าเมื่อคืน
นะครับหลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไม่รู้หลับไปตอนไหนนะครับ แล้วก็มีพี่ป้านะอาเนี่ยเขาก็แวะเวียนมานะครับเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะมาผิงไฟนะครับผมเพราะว่าแคมป์ของเราเป็นแคมป์เดียวที่มีกองไฟนะครับแล้วก็ไม่มีแคมป์อื่นเลยนะครับผม มันหลบฝนได้ ครับผมหลบฝนได้แล้วก็เราเสริมไฟชิดอีก1 ชั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าไฟชิดผมมันเก่าแล้วก็น้ำซึมลงมา นี่ดูดิพวกเขาเอาผ้ายางมาที่ไหนกันไม่รู้ ใช่นี่เขาเอาพยางเก่าๆมานะครับเมื่อคืนเข้ามาม านอนเลย มันนอนเลยนะครับไม่รู้เขากลับตอนไหน ตี 5มั้ง ตี บางทีบอกว่า ตี เขากลับตอนตี 5นะครับก็มีทั้งพี่มีทั้งป้าแล้วก็มีทั้งยายนะมีทั้งเด็กๆนะครับผมเมื่อเช้าก็ยังมีเด็กๆมานะครับขึ้นไปข้างบนนู่นขึ้นไปน่าจะขึ้นไปดำยิงปลานะครับเห็นเอาเหล็กแล้วก็หน้ากากดำปลาไปด้วยนะครับผมก็เราเนี่ยยังไม่อยากกลับเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับดูนู่นมองไปข้างบนนู่นก็จะเป็นยอดเขาเมื่อเช้ามีหมอกด้วยนะครับอันนี้หมอกหายไปแล้วนะครับผมแล้วแคมป์ของเราอยู่ติดลำธารแบบนี้นะครับจะล้างไม้ล้างมืออาบน้ำก็สะดวกสบายนะครับผมไม่เหมือนเราขึ้นไปแคมป์ข้างบนแบบนี้นะครับก็เมื่อคืนถ้าน้ำมาแรงๆเราก็ไม่น่าจะเหลือนะครับผมก็ฝนไม่ตกนะครับผมแล้วก็ปลาก็ไม่ได้ขึ้นนะครับเมื่อคืนไม่ได้ขึ้นเลยเราก็ไปหาดำยิงเอาตามวังเล็กๆนะครับตามแอ่งน้ำนะครับก็ได้มาในจำนวนหนึ่งซึ่งน้องซีซ่าเนี่ยได้เอากลับไปแล้วนะครับส่วนใหญ่เราจะเน้นที่ปลากดนะครับผมส่วนปลากระบอกเนี่ยเราไม่เอามานะครับปลากระบอกก้างมันเยอะแล้วก็เน่าง่ายนะครับเราเอาไปก็มีแต่เอาไปทำส้มอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราไม่ชำนาญเรื่องปลาส้มเท่าไหร่นะครับเราจึงไม่เอานะครับผมก็โอเคหลังจากนี้เราก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ปรากฏว่าภารกิจของเราวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแต่ก็ไม่ได้สำเร็จสัก100%นะครับผมก็ได้ปลามาในจำนวนหนึ่งก็พอได้แกงนะครับผมสักมือ2 มือก็ได้แกงมือแบ่งกันไปนะครับผมโอเคก็ฝากทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เราด้วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของเราทั้ง2 คนเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องปากกระดิษแล้วก็ช่องคนเดินทางนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ